สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวิวแล้วนะคะในคลิปนี้นะคะน่าสนใจมากท็อปิกนี้โคโรนาไวรัสสามารถทำให้เกิดมะเร็งได้ไหมคะอาจารย์ขอตั้งชื่อคลิปนี้ให้ตื่นเต้นกันหน่อยนะคะว่าช็อกพบซากไวรัสฝังอยู่ในจีโนมมนุษย์ซากไวรัสนี่คือไวรัสที่ก่อโควิด -19 คือไวรัสซาร์คอฟ2โควิด10ซากก็คือสารพันธุกรรมคือ DNA ของมันค่ะแต่ว่า DNA ของไวรัสเราเรียกว่า cDNA เราพบ cDNA ของซาร์คอฟ2ที่ก่อโควิด -19 เนี่ยฝังอยู่ในจีโนมมนุษย์อยากจะพูดให้น่าตื่นเต้นตรงนี้สักนิดหนึ่งเพราะมันเป็นเรื่องจริงนะคะแลบระดับโลก MIT กับ University เนี่ยเขาพบซากไวรัสตัวนี้ได้จากการทดลองในเซลล์มนุษย์เพาะเลี้ยงแต่ว่าแลบในประเทศไทยเนี่ยคือ Femto Lab เนี่ยเราพบการฝังตัวของไวรัสนี้ในมนุษย์ตัวเป็นๆที่เราตรวจเดี๋ยวดู Data เราแล้วมนุษย์เพาะเลี้ยงคืออะไรคะคือเขาเอาเซลล์ของมนุษย์มาแล้วก็มาเลี้ยงในจานทดลองนะคะแล้วก็ใส่ไวรัสลงไปเอาเซลล์อันนี้มาสกัดเอา DNA ออกมาแล้วพบว่าไอไวรัสตัวนี้มันแทรกอยู่ในจีโนมของเซลล์มนุษย์อันนี้อยู่ใน DNA ของมนุษย์แล้วก็พบว่ามีไวรัสโควิด -19 เนี่ย cDNA ของมันอยู่ในจีโนมของมนุษย์อะค่ะพอแทรกอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรทำไมกลายพันธุ์กลายพันธุ์แล้วมันทำไมกันก็ซ้อนกันซ้อนกันแล้วก็ป่วยเพราะฉะนั้นมันก็จะแปลให้ DNA มันกลายพันธุ์เพราะมันจะทำให้เกิดโรคอะไรมะเร็งถูกไหมเพราะว่ามันคือ somatic mutation ทำให้เกิดโรคมะเร็งทีนี้เราพบโดยบังเอิญแต่เราพบในมนุษย์ตัวเป็นๆที่เขามาตรวจกับเราเขาส่งน้ำลายมาตรวจกับเราขอพูดสักหน่อยว่าเราเป็น lab ที่ได้รางวัลนวัตกรรม5 ปีซ้อนแห่งเดียวในเมืองไทยแล้วก็ในเอเชียที่เป็น research นะคะที่เป็นงานวิจัย research and development วิจัยและพัฒนาเป็น service innovation of the year ตั้งแต่ปี 60 จนกระทั่ง 65 เป็นรางวัลที่ให้กับคนที่พัฒนานวัตกรรมใน healthcare system ได้เราพัฒนาวิจัยสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยในโลกนี้ได้สำเร็จคำว่านวัตกรรมจะใช้ได้ก็เมื่อสิ่งที่สร้างสรรค์นั้นมันไม่ซ้ำกับใครเลยบนโลกนี้แล้วมันพาณิชย์ได้ของอาจารย์เนี่ยพาณิชย์ได้มาตลอด10 กว่าปีแล้วขายได้ทั่วโลกเลยเดี๋ยวจะมีมาจากอเมริกา2 ซองอย่างเงี้ยเป็นต้นคืออาจารย์ตรวจจากน้ำลายแห้งได้ด้วยนะคะเป็นนวัตกรรมของอาจารย์ของเราเป็นที่เดียวที่ไม่ต้องไปเอาชิ้นเนื้อออกมาไม่ต้องไปสกิดอะไรออกมาเลยใช้น้ำลายเท่านั้นเพราะมันมีบทความวิจัยบอกว่าทุกวันเซลล์ที่ป่วยซึ่งก็คือเซลล์ที่ติดเชื้อมันจะหลุดมาในกระแสเลือดและทุกวันเซลล์ที่หลุดในกระแสเลือดเนี่ยมันก็จะรั่วเข้าไปในน้ำลายแล้วก็เราตรวจน้ำลายมันก็เลยจะเจอใช่แค่เอาน้ำลายหยดลงบนคัตเตอร์แพดแล้วก็ใส่ซองซิปแล้วก็ส่งให้เราเท่านั้นเองไม่ต้องไปโรงพยาบาลไม่ต้องเจาะเลือดเป็นคนป่วยที่สมองเป็นคนป่วยที่ตับอ่อนขั้วปอดก็ไม่ต้องใช้ชิ้นเนื้อเราตรวจแบบนี้ได้แล้วก็คนที่ยังไม่ป่วยก็ตรวจได้เพราะใช้แค่น้ำลายใครที่ยังไม่ป่วยก็สามารถตรวจดูได้ว่าเราจะเป็นอะไรเราจะเป็นอะไรเพราะว่าของเรามันเป็นระดับเฟมโตมันเห็นหมดเห็นละเอียดการที่มีซากของไวรัสโควิด -19 เนี่ยแทรกเข้ามาใน DNA มนุษย์เข้ามาในจีโนมมนุษย์เนี่ยจะเป็นคำตอบที่เคยมีการถามกันว่าลองโควิดเกิดจากอะไรหรือว่าครอนิกลองโควิดเกิดจากอะไรลองโควิดเป็นอาการที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ป่วยโควิด -19 พอหายป่วยแล้วก็จะมีอาการบางอย่างต่อเนื่องไม่หายสักที2 เดือน3 เดือน6 เดือนอะไรเงี้ยคนอาจจะยาวเป็นปีอาจจะมีผลกระทบไปถึงเรื้อรังไปเลยเป็นครอนิกลองโควิดซึ่งสำหรับเราเนี่ยเราสนใจเรื่องมะเร็งเป็นอันดับหนึ่งนะคะครอนิกก็คือเรื้อรังมะเร็งมันคือเรื้อรังก็เลยจะพูดถึงลองโควิดมีการพบว่าผู้ป่วยที่หายป่วยแล้วจากโควิด -19 จะมีอาการ post covid เขาก็เก็บสถิติตรงนี้กันว่ามีคนป่วยสักกี่คนที่หายป่วยแล้วก็มีภาวะลองโควิดที่หนึ่งก็ศึกษาเรื่องลองโควิดเป็นที่ในอเมริกาเป็นทหารผ่านศึกเขาเก็บข้อมูลในทหารผ่านศึกเนี่ย 240,000 นายที่ป่วยเป็นโควิดมีกี่คนมีภาวะเข้าเกณฑ์ว่าเป็นลองโควิดเขาพบว่าใน 240,000 นายเนี่ยทุก10 คนเนี่ยจะมีอยู่1 คนที่มีภาวะลองโควิดติดโควิดปั๊บมันกระทบต่อทุกอวัยวะในร่างกายหมดเลยรูปนี้ก็ตีพิมพ์จากวิจัยวารสาร Nature เมษายนปี 2021 บอกว่าผลกระทบของโควิด -19 หลังจากหายแล้วเนี่ยมีผลกระทบต่ออวัยวะอะไรบ้างให้เห็นเลยว่าทุกอวัยวะเลยก็คือเป็นหัวใจเลือดแข็งตัวได้ง่ายไตหรือว่าเป็นลำไส้ข้อเสื่อมโรคกระเพาะนะสมอง mental health เกิดความจำเสื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเจอในคนที่หายป่วยจากโควิด -19 เนี่ยคือผลกระทบจากโควิดอันนี้ก็เป็นข้อมูลของที่เกี่ยวกับลองโควิดการที่ติดเชื้อโควิด -19 ทำให้เกิดผลกระทบระยะยาว
อวัยวะเสื่อมสภาพเสียหายเข้ากับรูปเมื่อกี้เลยนะคะการอักเสบทั้งหัวใจไตผิวหนังสมองอะไรก็แล้วแต่แล้วก็จะมีเรื่องของภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นด้วยต่อจากนี้ก็เป็น CDC พูดแบบเดียวกันเลยพูดเหมือนเมโยคลินิกเมื่อกี้เลยลองโควิดหรือว่า post covid หายแล้วเนี่ยคนพวกนี้จะมีอะไรก็คือออร์แกนต่างๆเนี่ยมันเสื่อมหมดอ่ะมันถูกเอฟเฟกต์หมดแล้วก็มีออโตอิมมูนคอนดิชันทั้งฮาร์ททั้งลังทั้งคิดนีทั้งสกินทั้งเบรนแล้วก็มีเรื่องของอิมมูนออโตอิมมูนก็คือแพ้ภูมิตัวเองภูมิคุ้มกันของตัวเราเองมันทำร้ายตัวเรามันจำตัวเราไม่ได้ปกติภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันจะไม่ทำอะไรเราทีนี้เหตุผลหรือคำอธิบายพวกนี้คืออะไรทำให้เป็นลองโควิดทำให้อวัยวะเสื่อมเป็นออโตอิมมูนหรือว่ามะเร็งหรือเป็นมะเร็งที่หายแล้วเป็นกลับซ้ำมันเกิดจากอะไรไม่มีใครตอบได้เลยก็มีคนพยายามที่จะทำการทดลองเพื่อจะพยายามอธิบายถ้าพูดตามเปเปอร์เนี่ยมันจะยากมากก็เอาเป็นว่าบทความเนี่ยอธิบายเป็นหลักฐานว่าไวรัสตัวเนี้ยสามารถแทรกเข้าในจีโนมมนุษย์ได้มันฝังตัวเข้าไปในจีโนมมนุษย์โดยใช้คำหนึ่งว่ามี reverse transcription เกิดขึ้นเปลี่ยน RNA ให้เป็น DNA แล้วก็แทรกเข้าไปในจีโนมของมนุษย์ได้แต่รายละเอียดเนี่ยถ้าไม่ใช่นักไวรัสก็ฟังแค่นี้ก็พอง งมากค่ะตอนนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยเอามาเป็นหลักฐานว่านี่ไงที่มันแทรกจีโนมมนุษย์ได้แปลว่ามันอาจจะทำให้เกิดลองโควิดจากการที่มันแทรกจีโนมมนุษย์อาจจะทำให้เกิดมะเร็งได้เปเปอร์ที่2การทดลองของเขาก็คือเอาวัคซีนของไฟเซอร์ใส่เข้าไปในเซลล์มนุษย์เพาะเลี้ยงเซลล์มนุษย์เพาะเลี้ยงอันนี้เป็นเซลล์มะเร็งตับไอเซลล์มนุษย์เพาะเลี้ยงอันนี้ที่เลี้ยงในจานทดลองเขาก็จะใส่วัคซีน mRNA ของไฟเซอร์เข้าไปเอาให้น่าตื่นเต้นเลยว่าเกิดอะไรขึ้น6 ชั่วโมงหลังจากนั้นเขาพบว่า RNA วัคซีนเนี่ยมันสามารถถูกเปลี่ยนให้เป็น DNA แล้วก็แทรกเข้าไปใน DNA มนุษย์ได้ในเวลาเพียง6 ชั่วโมงทำให้อาจารย์คล้ายดีใจว่ามีพวกละที่จะอธิบายว่าทำไมเราถึงคิดว่าไวรัสตัวนี้มันจะสามารถแทรกตัวไปอยู่ในจีโนมมนุษย์แล้วทำให้เป็นมะเร็งตอนนี้เรามาดูว่า lab เราเป็นยังไงผลการวิเคราะห์ใน Femto Lab เราเห็นโดยบังเอิญเราเห็น SARS-CoV-2 ไวรัสโควิดแทรกอยู่ในจีโนมของผู้ป่วยมะเร็งที่เราตรวจเขาเป็นมะเร็งอื่นค่ะแต่ว่าเขากำลังสงสัยว่าทำไมมาร์กเกอร์มะเร็งปอดเขาเป็น positive 3 มาร์กเกอร์และตรงกันจาก2 lab คอนเฟิร์มยืนยันนี่คือ Data เขาชัดๆเลยว่าอันนี้คือ SARS-CoV-2 คือไวรัสที่ทำให้เกิดโควิด -19 นี่แหละค่ะแทรกอยู่ในจีโนมเขาแทรกอยู่ใน DNA เขาแทรกอยู่ใน P53 ทั้งหมดแต่ว่าคนละที่3 ชิ้นแล้วเราไม่ได้ทำการทดลองแค่หนเดียวทางดร.สิทธิชัยทำรีพีทผลออกมาเหมือนกันหลังจากนั้นเราก็เจอรายที่2เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันตรวจเมื่อต้นปี21แต่ว่ารายแรกตรวจปลายปี20แล้วก็เจอ insertion เจอการแทรกการฝังตัวของไวรัสโควิด -19 ใน DNA ของผู้ป่วยเหมือนกันตอนนี้เริ่มเอะใจเริ่มกังวลใจแล้วก็มารายที่3เป็นมะเร็งลำไส้รักษาด้วยธรรมชาติบำบัดใช้อาหารเสริมดูแลทั้งหมดจนกระทั่งมะเร็งลำไส้หายค่ามะเร็งต่างๆไม่มีเลยแล้วส่ง Data มาให้อาจารย์ดูซึ่งเราก็คิดว่าอันนี้จะเป็นเคสที่เราควรจะเห็นการติดเชื้อน้อยที่สุดกราฟซ้อนน้อยที่สุดเพราะว่าเขาหายแล้วแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยตกใจติดเชื้อเยอะมากแล้วก็ยังติดเชื้อ SARS-CoV-2 ด้วยสิ่งที่เราเสนอไปก็คือว่าให้ไปเช็คที่โรงพยาบาลว่าค่ามะเร็งเป็นยังไงเขาก็เลยบอกว่าเขาจะเช็คเพทสแกนเลยพอเช็คเพทสแกนเจอชิ้นเนื้อชิ้นมะเร็งชิ้นหนึ่งอยู่ที่ปอดนั่นหมายความว่าจากมะเร็งลำไส้ที่คิดว่าหายมันไม่ได้หายมันไปที่ปอดซึ่งมันตรงกับ Data เราเพราะว่า Data เราเนี่ยเราเห็น SARS-CoV-2 อย่างนี้แล้วเราเห็นเชื้อเยอะเลยค่ะเพราะว่า Data เราบอกแล้วว่าเขาไม่หายถ้าเขาบอกว่าหายเนี่ยแปลว่ามันไปแอบซ่อนอยู่ที่ไหนแล้วก็เจอ DNA ไม่เคยหลอกใครพอคนเนี้ยไปต่างประเทศจำเป็นต้องฉีดวัคซีนไม่แน่ใจว่าเป็นโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์ฉีดเข็มที่1ก็เริ่มแย่ละเข็มที่2ฉีดได้10 วันก็เสียชีวิตเลยเหรอคะเสียชีวิตเลยหลังจาก3เคสแรกนั้นแล้วเราก็ตรวจไปจนกระทั่งถ้ามีต้องเห็นถ้า DNA ของคนไหนก็ตามที่มีไวรัสเราต้องมองเห็นแต่ถ้าไม่เห็นก็แปลว่าไม่มีจริงๆสะอาดจริงๆเนี่ยคือที่เราทำแล้วอาจารย์เห็นเยอะไหมคะเยอะค่ะ20%นะคะ10 คนเจอ2 คนเศษไอ้ลองโควิดถ้าเป็นที่ทหารอเมริกันผ่านศึกอันนั้น 240,000 นายเขาเจอ1 ใน 10ใช่ไหมคะเราไม่ได้ดูลองโควิดอะไรแบบนั้นแต่เราดูว่าใครที่มีชิ้นไวรัสแทรกอยู่10 คนเจอ2 คนเศษหมายความว่าคนพวกนี้เสี่ยงต่อการที่จะเป็นนู่นนี่นั่นที่สำคัญที่สุดคือมะเร็งแล้วก็ออโตอิมมูนเกี่ยวข้องแน่ๆการบกพร่องภูมิคุ้มกันของตัวเองทำลายตัวเองทีนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง
ล่าสุดของเรา 3-4 เคสตัดเอาเฉพาะตรงไวรัสมานำเสนออย่างเคสเนี้ยยังไม่ป่วยเราเจอชิ้นของไวรัสก่อโควิด -19 คือ SARS-CoV-2 เนี่ย3ชิ้นอยู่ใน DNA เขาอยู่ในจีโนมเขาท่านนี้เรายังเห็นไวรัสอีกตัวหนึ่งคือ Epstein-Barr ไวรัสตัวนี้ก็เป็นตัวร้ายมากทำให้เป็นมะเร็งโพรงจมูกทำให้เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองบางอย่างเกี่ยวกับสมองด้วยคนเนี้ยก็คืออาจจะมีอะไรที่เกี่ยวกับอัลไซเมอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันยังอยู่กับเราเนี่ยเราก็จะไม่มีวันหายป่วยอันนี้เป็นเคสต่างประเทศที่เราเสนอไวรัสครบทั้ง3ตัวที่เราเจอ breast cancer with brain metastasis หมายความว่ามะเร็งเต้านมเขาเนี่ยลามไปที่สมองละเราเจอชิ้นไวรัสโควิด -19 ชิ้นหนึ่งเราเจอไวรัสอีกตัวหนึ่งจะเจอในคนที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ immunocompromised พวกนั้นแล้วก็ตอนแรกเขาบอกว่ามันไม่ก่อโรคแต่ตอนนี้เขาเชื่อว่ามันก่อโรคในมนุษย์แล้วกำลังอยู่ในระหว่างทำวิจัยกันแล้วก็ที่เราไม่คาดคิดก็คือว่าเราเจอ monkeypox ด้วยฝีดาษลิงใน DNA ของเขา ฟีดันลิงก็เป็นไวรัสใช่ไหมคะ เป็นไวรัสเขาเป็นผู้ป่วยที่ยังต้องไปให้เคมีบำบัดที่โรงพยาบาลซึ่งอาจจะติดมาจากโรงพยาบาลเอาเรียก nosocomial infection การทำหัตถการที่โรงพยาบาลแล้วทำให้เกิดการติดเชื้อเขาบอกว่าถ้าเกิดติดเชื้อในโรงพยาบาลมันจะยิ่งแข็งแรงกว่าติดเชื้อทั่วไป ใช่ ถูกไหมคะ รักษายากมากจะแนะนำให้ใช้สารสกัดเลยเพราะว่ามันดื้อยาหมดแล้วถ้ามาจากโรงพยาบาลเนี่ยมันจะดื้อยาล่าสุดเป็น breast cancer เจอไวรัส SARS-CoV-2 คือไวรัสก่อโควิด2ชิ้นอยู่ใน DNA ของผู้ป่วยท่านนี้แล้วก็มีเฮปาไตติส C ด้วยมันทำให้เกิดมะเร็งตับเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาเป็นพาหะไวรัส C เขาไม่บอกเราเลยเราก็ทำงานอย่างเสี่ยงมากเลยแล้วก็เราเจอไวรัส C เราเลยถามว่าเป็นไวรัส C หรือเปล่าเขาบอกเขาเป็นพาหะเราก็เลยบอกให้ไปตรวจเลยว่าเฮป C ตัวจริงยังอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่ให้หมอรักษาเลยนะมีโอกาสรักษาหายได้แต่ถ้าทิ้งเอาไว้มะเร็งเต้านมไม่หายครับก็จะวนอยู่อย่างนั้นสมมุติว่าเชื้อในร่างกายเรามี A ถึง Z แต่ว่าเข้าเซลล์เรา ABC สมมติเข้าเซลล์เรา3ตัวเข้าเซลล์เรา3ตัว ABC 3ตัวนี้ก็ต้องกำจัด ABC ที่อยู่ในร่างกายก็ต้องกำจัด B ถึง Z ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับเขาและในกรณีที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งอินทหิวก็เน้นการดูแลแบบผสมผสานหรือ integrated medicine อะไรก็ว่าไปยังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเฉพาะของที่นี่นะคะที่อื่นยังไม่มีก็คือว่ามีสารสกัดสมุนไพรที่ผสมอยู่กับ antisense RNA antisense RNA ก็คือ RNA ที่เป็นสายเดี่ยวเหมือน DNA แต่มันเป็นสายเส้นเดียวเป็นสายสั้นๆพอเข้าไปในร่างกายมันจะวิ่งไปที่เซลล์มะเร็งมันก็จะไปเกาะที่เซลล์ใช้ในการสังเคราะห์โปรตีนแล้วก็ไปบล็อกตรงนั้นทำให้เซลล์เนี่ยไม่มีโปรตีนจะใช้และเซลล์ก็จะตายแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะโดยเฉพาะสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนจะต้องหลีกเลี่ยงการติดเชื้อเคนจิยามาโมโตะ Virology Journal ปี 2022 เขาจะพูดเลยว่าบางทีเนี่ยวัคซีนอาจจะมี adverse effect วัคซีนทำให้เกิดผลในทางลบสำหรับคนบางคนแล้วก็อันหนึ่งที่เขาเสนอก็คือว่าให้ลดการบูสต์ลงยามาโมโตะเขียนจดหมายถึงบรรณาธิการ Virology Journal อ้างอิงบทความวิจัยของ Lancet ที่บอกว่าเมื่อตรวจคนที่เคยฉีดวัคซีนไป2เข็มกระตุ้นทิ้งไว้8เดือนเทียบกับคนที่ไม่เคยฉีดเลยพบว่าคนที่ฉีด2เข็มกระตุ้นนั่นนะภูมิต่ำกว่าคนที่ไม่เคยฉีดวัคซีนสำหรับบางคนอาจจะทำให้ภูมิต่ำภูมิตกพอภูมิตกจะทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อแล้วถ้าคนคนนั้นเป็นผู้ป่วยวิกฤตคนคนนั้นอาจจะเสียชีวิตเลยเหมือนในเคสผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ที่ฉีดวัคซีนใช่ไหมคะอาจารย์ใช่2เข็มปั๊บแล้วเสียชีวิตเลยอันนั้นก็ติดเชื้อเต็มไปหมดเลยก็เรามาสรุปก่อนปิดคลิปกันค่ะอาจารย์ความจริงจากห้องทดลองของเราคือเราเห็นไวรัสโควิด -19 แทรกอยู่ใน DNA ของมนุษย์ที่เราตรวจจริงๆเพราะฉะนั้นไวรัสตัวนี้แทรกได้ที่เราเชื่อว่ามันแทรกเพราะว่าเราเห็นด้วยตาว่า DNA ของมันคือ RNA ของมันแทรกอยู่ใน DNA มนุษย์ที่เราตรวจแปลว่ามันต้องทำให้เป็นมะเร็งได้ถ้าสำหรับเรานะมันต้องทำให้เป็นมะเร็งได้และส่วนมันทำให้เป็นโรคอื่นๆโรค NCD อื่นๆน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะอัลไซเมอร์ก็เกิดจากการติดเชื้อได้ก็เป็นเรื่องที่ใหม่มากๆเนาะอาจารย์ยิ่งโดยเฉพาะไวรัสเนี่ยโหอาจารย์ก็คนพบเพิ่งจะแบบเนิ่นๆสดๆเลยครับปีกว่าแล้วตอนนี้ก็มั่นใจว่าคนไหนที่ตรวจเจอคือใช่ 100% คนไหนที่ตรวจไม่เจอก็คือไม่มีจริงๆ 100% จะได้สบายใจหมายถึงไวรัสใช่หมายถึงไวรัสตัวนี้มันจะยากกว่าแบคทีเรียจะยากกว่าประมาณนี้นะวิวกับอาจารย์คลาสสอนนะคะลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะข้างล่างก็จะเป็นเอกสารอ้างอิงทั้ง5รายการนะคะเผื่อใครอยากไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะถ้าเกิดอ่านได้